ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับหมู่บ้านแล่นผาเหล็กเป็นชุมชนที่มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาจากชาวมอญอพยพเป็นความเชื่อที่ไม่กว้างขวางมากนักแต่ยังคงสืบทอดกันมาในชุมชนท้องถิ่นนั่นคือการนำผ้าดิบมาร้อยติดกันเย็บเป็นรูปคนก่อนจะยัดนุ่นให้แน่นแล้วใส่เปลือกไม้ตายซ่าที่เกิดจากฟ้าผ่าแต่งแต้มด้วยสีดำเพื่อสร้างเป็นตุ๊กตารูปศพว่ากันว่าคนที่ป่วยเป็นโรคประหลาดหรือโดนลมเพลลมพัดจะนำเอาตุ๊กตารูปศพนี้มานอนไว้ใกล้ๆเพื่อเป็นสื่อตัวตายตัวแทนหรือดึงพูดผีมนต์ดำที่ถูกส่งลอยมาตามลมให้เข้าไปสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาแทนยังมีอีกนะเรื่องนี้ยังมีเงื่อนไขที่ว่าถ้าคนป่วยกลับมาหายเป็นปกติตุ๊กตารูปศพตัวนั้นจะต้องถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีห้ามเอาไปทิ้งโดยเด็ดขาดฟังดูก็น่าขนลุกอยู่นะที่ต้องเอาตุ๊กตาหน้าตาน่ากลัวไว้ที่บ้านแล้วปัจจุบันยังมีให้เห็นอยู่ไหมต้องก็ทริปนี้แหละที่จะพาไปดูอยู่บนเขาสูงโน่นโต้งสาป้องนาทีหนุ่มสาวที่ต้องหาข้อมูลเรื่องลี้ลับพูดผีพวกเขาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันในสาขาภาพยนตร์ที่กรุงเทพและนี่ก็เป็นอีก1 โปรเจกต์ที่พวกเขาต้องการมาเก็บข้อมูลเพื่อจะนำไปสร้างเป็นหนังสั้นผีป้องได้ข้อมูลมาจากญาติสนิทว่ามีที่พักอยู่บนภูเขาปลูกสร้างจากไม้ขนาดกลางทรงมอญซึ่งญาติของป้องได้เคยมาพักที่นี่เมื่อ6 ปีที่แล้วญาติของป้องได้เล่าให้ฟังว่าพวกเขาพบตุ๊กตารูปศพอยู่ที่นั่นจริงๆและมันถูกเก็บเอาไว้อย่างดีในกรงไม้ซี่ห่างๆซึ่งดูน่ากลัวและชวนเขย่าขวัญมากญาติของป้องได้เล่าต่ออีกว่าคืนนั้นพอตกกลางดึกพวกเขาเห็นตุ๊กตารูปศพออกมาเดินไปมาอยู่ภายในบ้านพอรุ่งเช้าทุกคนจึงรีบเก็บข้าวของหนีออกจากที่นั่นทันทีโต่งและเพื่อนๆขับรถกันมาจนถึงตีนเขาซึ่งทางต่อจากนี้ไปจะค่อนข้างชันและคดเคี้ยวทุกคนจึงลงความเห็นกันว่าควรจะจอดรถไว้ด้านล่างแล้วว่าจ้างรถที่ชำนาญทางให้พาขึ้นไปส่งไอ้หนุ่มพวกเอ็งจะไปพักที่บ้านมอญหลังนั้นกันจริงๆเหรอไม่มีใครเข้าไปพักที่นั่นจะ2 ปีแล้วนะทำไมล่ะครับลุงเขาไม่เปิดให้เข้าพักแล้วเหรอเปิดนะเปิดอยู่แต่ไม่มีใครเข้าไปพักที่นั่นกันหรอกเมื่อก่อนเคยมีคนมาพักก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่ได้เกิน1 คืนเลยเห็นหนีกันออกมาตั้งแต่รุ่งเช้าบางกลุ่มถึงขั้นยอมเดินลงเขากันมาเลยก็มีนะเมื่อได้ฟังดังนั้นทั้ง4 คนต่างมองหน้ากันก่อนจะสอบถามข้อมูลจากลุงคนขับรถกระบะเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นและเรื่องเล่าเกี่ยวกับตุ๊กตารูปศพว่ามีอยู่จริงไหมซึ่งลุงแกก็ยืนยันว่าเรื่องที่รู้กันมาเป็นเรื่องจริงเอาไงล่ะยังจะไปกันอยู่อีกไหมไปครับลุงพวกเราไม่ได้มาร้ายแค่มาหาข้อมูลเอาไปทำงานนะครับนาทีแกโอเคไหมวะเห็นแกเงียบมาตลอดทางไหวไหมเนี่ยทุกคนต่างหันไปมองที่นาทีซึ่งกำลังนั่งก้มหน้าใช้ความคิดนาทีหันมายิ้มอ่อนๆให้แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรตอบกลับมาใช้เวลาเดินทางร่วม3 ชั่วโมงสุดท้ายก็มาถึงหน้าบ้านไม้ทรงมอญเวลาในตอนนี้ก็ป่าเข้าไปจะ2 ทุ่มแล้ว
โต่งได้จ่ายค่ารถให้กับลุงคนขับก่อนจะนัดแนะกับลุงแกไปว่าอีก2 วันให้ขึ้นมารับพวกเขาหลังจากที่ลุงคนขับรถกลับไปทุกคนต่างก็ล้วงเอาไฟฉายออกมาพร้อมกับสาดส่องไฟฉายเพื่อตรวจดูพื้นที่ลุงแกจะไปแจ้งเรื่องขอเข้าพักให้แกบอกว่าเจ้าของบ้านจะมาเก็บเงินตอนสายๆของวันพรุ่งนี้แต่ถ้าพวกเรากลับกันไปก่อนแต่เช้าเจ้าของบ้านเขาจะไม่เก็บเงินค่าที่พักเลยก็แปลกดีนะบรรยากาศที่นี่เงียบสงบมืดครึ้มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงที่นี่ก็แทบไม่พบเจอบ้านคนอาศัยอยู่เลยมีเพียงศาลาพักข้างทางเก่าๆที่อยู่ไม่ไกลนักเมื่อทุกคนสำรวจบริเวณโดยรอบพร้อมกับถ่ายรูปด้วยกล้องโพลารอยด์เก็บข้อมูลบริเวณโดยรอบเป็นที่เรียบร้อยก็ชวนกันขึ้นไปบนบ้านโต่งอาสาเดินนำหน้าตามมาด้วยป้องและสาส่วนนาทีได้ขอตัวอยู่ที่ข้างล่างก่อนเพื่อจะขอเข้าไปสำรวจบริเวณใต้ถุนบ้านโดยให้เหตุผลว่าอยากจะเอามาเขียนต่อบทและขอเข้าไปดูเพียงคนเดียวที่บนบ้านโต่งค่อยๆดันประตูไม้ให้เปิดออกพร้อมกับส่องไฟเข้าไปด้านในภายในมีตุ๊กตารูปร่างน่ากลัวกำลังยืนจับลูกกลงคล้ายกับกำลังรอพวกเขาอยู่สีแดงดำถูกแต้มไปทั่วใบหน้าของตุ๊กตาดวงตาและปากมีสีแดงคล้ายเลือดไหลยาวลงมาดวงตาถูกวาดด้วยสีดำดวงใหญ่ไม่มีตาขาวมือและเท้าของตุ๊กตาถูกเย็บให้มีนิ้วมือนิ้วเท้าอย่างปราณีตส่วนลำตัวมีเสื้อผ้าใส่ทับไว้ด้านล่างใส่เป็นผ้าถุงสีเขียวสดป้องได้ยกกล้องโพลารอยด์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้สำรวจอะไรกันต่อก็มีเสียงตะโกนดังมาจากใต้ถุนบ้านทุกคนลงมาดูนี่เร็วเข้าเพื่อนทั้ง3 คนรีบวิ่งลงบันไดมาก่อนจะวิ่งเข้าไปหานาทีทุกคนถึงกับต้องผงาดตกใจอีกครั้งเฮ้ยนี่มันศพถูกมัดนี่วานี่ไม่น่าใช่ศพหรอกพวกมึงลองจับดูแล้วมันนิ่มๆน่าจะเป็นหุ่นนะที่เรียกกันลงมาเนี่ยก็จะให้มาช่วยกันแก้มัดแล้วถ่ายรูปไว้นู่นตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนาทีได้พูดอธิบายก่อนจะชี้นิ้วไปที่หุ่นอีกตัวซึ่งห่อผ้ามัดศพแบบเดียวกันอยู่แม้ทุกคนจะตกใจกับสิ่งที่เห็นแต่ก็พร้อมใจกันแก้มัดเชือกเมื่อแก้มัดกันจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยภายในห่อผ้านั้นเป็นตุ๊กตารูปศพที่มีความยาวประมาณ1.5 เมตรแต่ตัวนี้ใส่ชุดเหมือนผู้ชายใบหน้าถูกแต่งแต้มด้วยสีดำแดงน่ากลัวไม่แพ้กับตัวที่อยู่บนบ้านพวกเขาได้ช่วยกันแกะห่อผ้าของอีกตัวที่อยู่ไม่ห่างกันมากนักก็พบกับตุ๊กตาผู้ชายอีกตัวที่สภาพไม่ต่างกันป้องเองก็ทำหน้าที่เก็บภาพเพื่อเอาไว้เป็นข้อมูลนาทีได้นำเอาตุ๊กตาทั้งสองมานั่งเหยียดขาพิงไว้กับเสาใต้ถุนบ้านก่อนที่ทุกคนจะพากันเดินขึ้นไปบนบ้านต่างคนต่างก็ปลอบใจกันว่านี่เป็นเพียงแค่ตุ๊กตาแม้จะดูน่ากลัวอยู่บ้างก็ตามเมื่อขึ้นมาถึงบนบ้านสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือตุ๊กตารูปศพที่อยู่ในกรงไม้นั้นมันไม่มีแล้วอ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้วทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกมีเพียงนาทีที่ส่องไฟฉายไปที่ต้นก้ามปูข้างบ้านพวกมึงใช่ตัวนี้ไหมวะเ
พื่อนๆอีก3 คนที่หันไปมองตามแสงไฟก็ถึงกับต้องตาเบิกโตเพราะที่นั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้สูงนั้นเป็นตุ๊กตารูปศพที่อยู่ในกรงแน่ๆเพราะพวกเขาจำเสื้อคอกระเช้าและผ้าถุงสีเขียวสดได้ดี พวกแกรีบออกจากบ้านนี้กันเถอะฉันว่ามันดูน่ากลัวเกินไปแล้วนะ ระหว่างนั้นก็เกิดลมกันโชกแรงขึ้นก่อนที่ตุ๊กตาที่อยู่บนต้นไม้จะถูกพัดตกลงมาสู่พื้นทุกคนกำลังจะวิ่งลงบันไดด้วยความกลัวแต่แล้วลมก็ได้พัดเอาตุ๊กตาอีก2 ตัวปลิวออกมาจนถึงตีนบันไดตุ๊กตา2 ตัวนั้นมันค่อยๆยันกายลุกขึ้นแล้วเดินกระเพกไปหาตุ๊กตาตัวผู้หญิงที่ตกลงมาภาพที่ได้เห็นทำเอาทุกคนยืนขาแข็งอ้าปากค้างวิ่งไว้พวกมึงสิ้นเสียงของนาทีทุกคนต่างก็ได้สติรีบวิ่งหนีกันลงมาก่อนจะพากันวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นเมื่อวิ่งกันจนมาถึงถนนใหญ่โต่งก็มองไปที่ศาลาพักข้างทางที่อยู่ไม่ไกลเขาเห็นรถกระบะที่คุ้นตาของลุงที่มาส่งพวกเขาจอดไว้อยู่เมื่อวิ่งกันจนมาถึงรถที่จอดไว้ก็เห็นลุงคนขับรถกับชายสูงวัยอีก1 คนยืนรออยู่โต่งจึงได้บอกให้ลุงคนขับรีบออกรถหนีไปจากที่นี่ทันทีทุกคนยังมีสีหน้าที่ดูหวาดกลัวกันอยู่ไม่น้อยมีเพียงป้องที่ล้วงมือที่สั่นระริกหยิบรูปภาพโพลารอยด์ออกมาก่อนจะเรียกให้เพื่อนๆเข้ามาดูรูปที่ถ่ายไว้รูปที่เคยถ่ายตุ๊กตารูปศพเอาไว้บัดนี้มีเพียงแค่รูปกรงไม้ที่ว่างเปล่าและรูปใต้ถุนบ้านที่มีเพียงแค่เสาบ้านไม่มีรูปตุ๊กตารูปศพอยู่แม้แต่ตัวเดียวติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องตุ๊กตารูปศพหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ